คุณผู้ชมครับลองมองไปบนโต๊ะทำงานของคุณดูสิครับปากกายางลบหรือเจ้านี่คลิปหนีบกระดาษอืมคลิปหนีบกระดาษเหรอคะก็ดูปกติธรรมดานะคะของชิ้นเล็กๆหน้าตาซื่อๆไร้พิษสงดีค่ะดูไร้พิษสงใช่ไหมล่ะครับแต่เชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งเจ้าขดลวดเล็กๆหรือคลิปหนีบกระดาษชิ้นนี้เคยทำให้ระบอบเผด็จการที่ขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมทุกอย่างนาซีต้องหัวหมุนจริงๆนะครับถึงขั้นต้องประกาศห้ามการติดคลิปเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองเลยทีเดียว ฮะเดี๋ยวนะคะนาซีเนี่ยนะคะกองทัพที่มีรถถังมีเครื่องบินรบแต่กลับกลัวคลิปหนีบกระดาษเหรอคะใช่เลยครับยุคนั้นแค่ติดคลิปไว้ที่ปกเสื้อให้เห็นชัดๆก็เสี่ยงโดนเรียกสอบโดนจับได้เลยนะเพราะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องเขียนธรรมดาแต่มันคืออาวุธเงียบที่ทรงพลังที่สุดของชาวนอร์เวย์เลยครับโอ้โหเรื่องมันต้องมีอะไรมากกว่าแค่หนีบเอกสารแน่ๆเลยค่ะแล้วมันกลายเป็นอาวุธได้ยังไงคะเนี่ยย้อนกลับไปเช้ามืดวันที่ 9 เมษายน 1940 นะครับโลกกำลังระอุนาซีเยอรมันบุกโจมตีนอร์เวย์แบบสายฟ้าแลบเลยครับความหวังที่นอร์เวย์จะวางตัวเป็นกลางในสงครามพังทลายทันที สถานการณ์ตอนนั้นคงวิกฤตสุดๆใช่ไหมคะ วิกฤตมากเลยครับ จริงๆ แล้วถึงแม้นอร์เวย์จะสร้างวีรกรรมสำคัญด้วยการจมเรือรบหนักลูเชอร์ในออสโลฟอร์ดซึ่งช่วยถ่วงเวลาให้กษัตริย์ฮาคอนที่ 7 และคณะรัฐบาลลี้ภัยไปตั้งหลักที่อังกฤษได้ทันนะครับ แต่ในประเทศประชาชนต้องตกอยู่ใต้อำนาจของนาซี และก็รัฐบาลหุ่นเชิดที่นำโดยนายวิทคุณควิสลิง ชื่อนี้คนนอร์เวย์น่าจะเกลียดเข้าไส้เลยนะคะยิ่งกว่าเกลียดอีกครับ เพราะเขาพยายามทำสิ่งที่เรียกว่า Nazification หรือก็คือเปลี่ยนนอร์เวย์ให้เป็นนาซีนั่นแหละครับ ห้ามพูดถึงกษัตริย์ ห้ามแสดงสัญลักษณ์ความรักชาติ ใครแสดงสัญลักษณ์อย่าง H7 แบบเปิดเผย มีสิทธิ์โดนจับหรือถูกลงโทษได้เลย คือยึดแผ่นดินไม่พอจะยึดจิตวิญญาณด้วยเนี่ยนะคะบรรยากาศมันคงอึดอัดน่าดูจะพูดก็ไม่ได้จะสู้ก็ไม่มีปืนแล้วเขาทำยังไงกันคะเนี่ยในเมื่อพูดไม่ได้ พวกเขาเลยเลือกใช้ภาษาที่มองเห็นแต่ไม่ได้ยินครับ เริ่มต้นจากกลุ่มนักศึกษาในออสโลช่วงปลายปี 1940 อยู่ดีๆ วันหนึ่งทุกคนก็เริ่มติดคลิปหนีบกระดาษไว้ที่ปกเสื้อหรือข้อมือเสื้อกันเลย ขอถามแทนคุณผู้ชมทางด้านนะคะทำไมต้องคลิปหนีบกระดาษล่ะคะมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ ความหมายมันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากเลยครับคุณผู้ชม ลองนึกนะครับ ฟังก์ชันของมันคืออะไรครับ ก็เอาไว้หนีบกระดาษให้มันติดอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ นั่นแหละครับ ในภาษานอร์เวย์มีสำนวนว่า we hold together แปลว่าเราจะยึดเหนี่ยวกันไว้ หรือ we are bound together นั่นเอง การติดคลิปคือการบอกเพื่อนร่วมชาติเงียบๆว่า เราจะไม่แยกจากกัน เราเป็นหนึ่งเดียวกันครับ โอ้โหคมกริบมากค่ะ คือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยโดยไม่ต้องอ้าปากพูดเลยนะคะ ฉันอยู่ข้างเธอนะ แล้วก็ยังมีอีกเหตุผลครับ อันนี้เป็นเรื่องของความภูมิใจแห่งชาติ เพราะชาวนอร์เวย์เขาเชื่อกันฝังหัวเลยว่า คลิปหนีบกระดาษคือสิ่งประดิษฐ์ของคนนอร์เวย์ อ้าว จริงเหรอคะเนี่ย นึกว่าเป็นของอเมริกาหรืออังกฤษซะอีก จุดนี้มีพล็อตทวิสต์นะครับ จริงๆ แล้วมีคนนอร์เวย์ชื่อโยฮันวอลเลอร์เคยจดสิทธิบัตรคลิปหนีบกระดาษไว้จริง ๆ ครับ ตั้งแต่ปี 1899 และ 1901 ชาวนอร์เวย์เลยเคลมเลยว่า นี่ไง นวัตกรรมชาติเรา อืฟังดูน่าภูมิใจดีนะคะ แต่ความจริงทางประวัติศาสตร์คือคลิปแบบที่คุณวาเลอร์แกคิดค้นมันใช้งานจริงไม่เวิร์กเลยครับ มันไม่มีขดลวดในหนีบแล้วกระดาษหลุดง่ายมาก ไม่เคยมีการผลิตขายด้วยซ้ำส่วนคลิปที่เราใช้กันทุกวันนี้ และที่ชาวนอร์เวย์เอามาติดเสื้อ เรียกว่าทรงเจมซึ่งเป็นดีไซน์ของอังกฤษที่มีมาก่อนหน้านั้นแล้วจริง อ้าวสรุปคือเข้าใจผิดเนี่ยนะคะเชิดชูผิดอันไปหรือเปล่า ๆ จะเรียกว่าเข้าใจผิดก็ได้นะครับ แต่ประเด็นคือในวินาทีนั้นความจริงไม่สำคัญเท่าความเชื่อครับ แค่เขารู้สึกว่านี่คือของเรา มันก็ปลุกพลังใจได้มหาศาลแล้วครับ มันคือการตะโกนใส่หน้านาซีว่าฉันภูมิใจที่เป็นคนนอร์เวย์ว้ยผ่านลวดเส้นเล็กๆนี่แหละครับ แล้วพอมันเริ่มฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง นาซีทำยังไงต่อคะปล่อยไว้เฉยๆเหรอคะ เผด็จการไม่เคยตลกกับเรื่องพวกนี้นะครับ พอรู้ความหมายปุ๊บ นาซีแบนทันที มีการออกกฎหมายเลยว่าการติดคลิปหนีบกระดาษถือเป็นความผิดทางอาญา ใครฝ่าฝืนมีโทษจำคุกเลยนะครับ บ้าไปแล้วค่ะ กลายเป็นว่าการพกเครื่องเขียนเท่ากับอาชญากรรมเนี่ยนะคะ แต่นั่นแหละครับคือชัยชนะทางจิตวิทยาของชาวนอร์เวย์ครับ คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับ ทหารนาซีตัวใหญ่ๆ ถือปืนยาว เดินไล่จับเด็กนักเรียนข้อหาติดคลิปที่คอเสื้อ
มันทำให้กองทัพที่ยิ่งใหญ่ดูตลกและไร้สาระในสายตาประชาชนทันที ความน่ากลัวมันลดลงเยอะเลยครับ จริงค่ะ เหมือนไปจี้จุดอ่อนว่า พวกแกกลัวแม้กระทั่งลวดเส้นเล็กๆเนี่ยนะ แล้วพอโดนแบนชาวนอร์เวย์หยุดไหมคะ ระดับนี้แล้วยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเลยครับ พอคลิปโดนแบนเขาเปลี่ยนไปใส่หมวกไหมพรมสีแดงหรือนิสเซลูเอะแทน อ๋อ หมวกทรงซานตาคลอสยาวๆ ที่พูดจิ๋วใส่ใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ซึ่งโยงกับตำนานพูดนิสของนอร์เวย์ แล้วนาซีก็แบนอีกนะครับ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 1942 สั่งห้ามใส่หมวกแดง แถมขู่พ่อแม่อีกนะว่าถ้าลูกใส่ พ่อแม่โดนลงโทษด้วยนะ แล้วคนก็เปลี่ยนอีกครับ คราวนี้ใช้หวีโผล่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ หวี อันนี้มุกไหนคะเนี่ย เป็นมุกภาษาครับ คำว่าหวีผมหรือจัดการตัวเอง ในภาษานอร์เวย์ใช้คำที่แปลได้ว่า we grind us หรือ we manage ourselves สื่อความหมายว่าพวกเราอยู่ได้สบายดีมาก ไม่ต้องมายุ่ง หรือก็คือเราจัดการตัวเองได้นั่นแหละครับ ปรบมือเลยค่ะ นี่มันอัจฉริยะแห่งการแซะเลยนะคะ คือรัฐบาลนาซีคงปวดหัวตึบเลยสินะ จะแบนหวีอีกก็คงดูตลกเกินไปแล้วสินะ นี่แหละครับคือพลังของ semiotic resistance หรือการต่อสู้ด้วยสัญลักษณ์ ไม่ต้องใช้กระสุนสักนัด แต่ทำให้ศัตรูประสาทเสียได้ทุกวันเลยครับ แม้สงครามจะจบลงแล้ว แต่วีรกรรมของคลิปหนีบกระดาษยังถูกเล่าขานต่อมาเลยนะครับ จนในปี 1989 มีการสร้างอนุสาวรีย์คลิปหนีบกระดาษยักษ์สูงถึง 7 เมตร ที่เมืองแซนวิกาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ครับ โห ต้องเป็นแลนด์มาร์กแน่ ๆ เลยค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะ คุณบอกว่าแบบที่คุณวาเลอร์คิดค้นมันคนละทรงกับที่ใช้จริง แล้วอนุสาวรีย์สร้างเป็นรูปไหนคะเนี่ย สร้างเป็นรูปทรงเจมแบบที่เราใช้กันทั่วไปเลยครับ ไม่ใช่แบบที่คุณวาเลอร์แกคิดค้น เพราะในแง่สัญลักษณ์ ทรงนี้มันสื่อถึงการต่อต้านที่เกิดขึ้นจริงมากกว่าครับ เป็นอนุสาวรีย์ที่ย้อนแย้งแต่น่ารักดีนะคะ คือเชิดชูความหมายมากกว่าข้อเท็จจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องนี้ยังดังข้ามโลกไปถึงอเมริกาด้วยนะครับ ในปี 1998 โรงเรียนมัธยมในรัฐเทนเนสซีทำโครงการ Paper Clips Project รวบรวมคลิปหนีบกระดาษเพื่อรำลึกถึงผู้ตกเป็นเหยื่อโฮโลคอสต์ตั้งเป้าหมาย 6 ล้านชิ้น แต่สุดท้ายได้มา 30 ล้านชิ้นเลยครับ กลายเป็นสัญลักษณ์สากลของการไม่ลืมเลือนประวัติศาสตร์ไปเลยครับ ขนลุกเลยค่ะ จากของชิ้นเล็กๆบนโต๊ะทำงาน พอมนุษย์ใส่ความหมายให้มันก็กลายเป็นพลังที่รวมใจคนได้ทั้งโลกจริง ๆ นะคะ บทเรียนจากเรื่องนี้คือ บางครั้งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดอาจจะไม่ใช่ปืนหรือระเบิด แต่เป็นความคิดสร้างสรรค์และหัวใจที่ไม่ยอมจำนนของเราเองครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าดูถูกของเล็กๆเชียวนะครับ จริงค่ะ วันหลังเห็นคลิปหนีบกระดาษคงมองมันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป